าให้กันสักชั่วโมง2 ชั่วโมงไหมคะ เพราะว่าเมนูที่จะทำวันนี้คิดว่าเป็นเมนูที่จะเป็นตำนาน นั่นก็คือคั่วกลิ้งเนื้อค่ะเวลาที่เราไปสั่งเนาะเราก็จะได้แบบคั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งไก่เอ้าอยากกินคั่วกลิ้งเนื้อไงก็ต้องทำซึ่งตำนานในที่นี้คือตำนานเราจะตำเครื่องแกงกันเองกันที่พริก25 เม็ดกันไปเลยจุกๆตำทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ตำไปจนละเอียดมันต้องช่วยกันถ้าจะกินก็ต้องช่วยกันเพราะทางนี้ไม่ไหวแล้วโชคดีเนี่ยพี่แข็งแรงไม่ไหวสวัสดีค่ะคั่วกลิ้งอะนะสำคัญเลยก็คือตำเครื่องให้ละเอียดค่ะนวลไปด้วยกันถ้ามันยังมีชิ้นใหญ่ๆอยู่อะด้วยความที่เราต้องคั่วนานๆมันจะไหม้ขึ้นชื่อว่าคั่วกลิ้งคั่วคือผัดไปเรื่อยๆจนแห้งแล้วสำคัญก็คือตอนคั่วไฟอ่อนๆใจเย็นๆคั่วกลิ้งมันต้องคั่วจนแห้งจริงๆแล้วมันจะได้ texture ที่คลุกข้าวแล้วแบบอันเนี้ยเก็บได้นานแฮกเหรอแฮกดิเราจะมาชิมคั่วกลิ้งเนื้อเป็นเมนูที่พี่มีส่วนร่วมเลยนะเนี่ยใช้แรงกายและแรงใจจ้ะไข่ต้มเนาะอร่อยมากไม่ได้เผ็ดแบบจัดๆนะพี่ว่าเผ็ดแบบกินได้เปล่าๆมันเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนไม่ทำให้กินอีกนะมันเหนื่อยนะพี่ช่วยช่วยกินพี่ว่าไม่เผ็ดเหรอคะก็สังเกตหน้าพี่น่าจะเริ่มแฉะต้องทานแล้วแหละเพราะหน้าพี่เปียกมากตอนนี้